สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาพบกับออฟฟิศใหม่ที่เพิ่งสร้างเสร็จหมาดๆเลยครับเดี๋ยวมาดูกันว่าออฟฟิศใหม่สำหรับต่อเลโก้ของผมจะเป็นยังไงนี่สวยงามกำแพงสีน้ำเงินนี่ภูมิใจมากครับสีสวยมากสีน้ำเงินเนี่ยเป็นสีที่ช่วยสร้างความสงบและก็สร้างสมาธิพร้อมเพิ่มความคิดสร้างสรรค์ให้กับเราช่วยให้เราเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นเวลาต่อเลโก้ครับแล้วก็มันเป็นสีที่มันจะช่วยขับให้เลโก้ของเราเด่นมากขึ้นถ้าอยู่ในตู้โชว์เพราะกำแพงตรงนี้ทั้งหมดเลยเดี๋ยวผมจะวางเอาซื้อตู้โชว์มาที่เป็นกระจกใสมองเห็นทะลุข้างหลังเลยพอตู้โชว์ปุ๊บเราเปิดไฟลงมาเนี่ยพื้นสีน้ำเงินเนี่ยจะช่วยขับเลโก้เราให้เด่นขึ้นมามันก็จะส่งความสวยของเลโก้มาตลอดทางเลยจะเป็นตู้โชว์เลยครับแปลว่าเนี่ยจะตกแต่งธีมสเปซหรือเปล่าคะอันนี้ก็จะเราจะแบ่งเป็นโซนเลยครับสเปซซิตี้แล้วก็จะมีนินจาโกพร้อมกับส่วนสุดท้ายๆจะเป็นงานม็อกแล้วก็พวกมินิฟิกเกอร์แต่มินิฟิกเกอร์อาจจะมาโชว์ตรงนี้ครับด้านนี้ที่เป็นฝั่งลายไม้อันนี้เพื่อเพิ่มความเป็นธรรมชาติครับให้ห้องมันสมูทเปลี่ยนโทนกันบ้างนิดหน่อยแล้วก็กองก็มันต้องเป็น1กำแพงทั้งวอลเลยต้องมีสัก1วอลเป็นมินิฟิกเกอร์แล้วก็ตรงนี้ครับตรงนี้ก็คือพาร์ทเลโก้ที่เดี๋ยวเราจะจัดขึ้นชั้นโชว์แล้วอันนี้ต้องขึ้นชั้นเลยไหมคะตัวนี้จะต้องสตาร์ฟไว้เลยอันนี้ก็จะมาตรงส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เรานั่งทำงานครับเดี๋ยวผมจะต้องเอาพาร์ทตรงนี้ทั้งหมดเลยขึ้นมาจัดเข้าไปในชั้นตรงนี้ปุ๊บเพื่อที่ว่าตรงนี้เราจะวางโต๊ะทำงานแบบที่ยืดขึ้นยืดลงได้มีรีโมทกดปุ๊บยืดขึ้นยืดลงเพื่อการทำงานของเราเวลานั่งทำงานบางทีชิ้นงานพอมันเริ่มใหญ่เริ่มสูงเนี่ยเราก็ต้องกดให้มันต่ำลงเราจะได้ต่อจากข้างบนขึ้นมาได้ฝั่งนี้จะเป็นโต๊ะอีกตัวหนึ่งเอาไว้วางคอมพิวเตอร์สำหรับตัดต่อคอมสำหรับตัดต่องานแล้วก็เอาไว้ดูคู่มือเพราะผมเป็นคนชอบดูคู่มือจากคอมพิวเตอร์จะไม่ดูคู่มือจากแผ่นจากอินสตรัคชั่นที่เขาแถมมาเพราะว่ามันสะท้อนแสงครับดูลำบากแล้วก็เวลาเรานั่งทำงานครับเรานั่งเก้าอี้มีล้อเลื่อนพอเราจะหยิบชิ้นส่วนอะไรเราดันตัวเองปุ๊บมาหยิบชิ้นส่วนได้เลยทำงานง่ายมากพอเราจัดของเป็นระเบียบทำงานง่ายขึ้นครับเราก็จะสามารถออกผลงานได้มากขึ้นเลิกชิ้นงานได้ง่ายก็จะทำให้เราครีเอทเทคนิคต่างๆได้เพิ่มมากขึ้นก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะมีงานอะไรออกมากันหลังจากนี้นะครับผมแปลว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีคลิปเยอะขึ้นใช่ไหมคะจะพยายามมีคลิปให้มากขึ้นครับผม หลังจากนี้น่าจะมีต่องานได้มากขึ้นต่อม็อกเพิ่มขึ้นแน่นอนแล้วก็คงจะเอางานเก่าๆเนี่ยมาแก้ไขให้มันทำงานได้ดีขึ้นโดยเฉพาะพวก GVC ทั้งหลายที่มันยังติดๆขัดๆอยู่เวลาไปโชว์งานน้องๆจะได้ดูได้อย่างสนุกสนานครับผมUp high, shining bright, city lights out of sight. Feel the rush, take the flight. Skyline dreams, electric blue. Beat drops hard, feeling new. Heartbeats pulse through the crew. We got fire, they got view. Electric skylight it up. Feel the bass, feel the love. We won't stop, won't give up. Glow through the streets, dancing feet, endless beats, rhythms call, nights complete, lost in sound, find our heat. Thunder roars, lightning cracks, music streams through the cracks, echoes loud, no way back, we've got everything they lack. Electric skylight it up. Feel the bass, feel the love. We won't stop, won't give up. Through the streets, dancing feet, endless beats, rhythms call, nights complete, lost in sound, find our heat. Thunder roars, lightning cracks, music streams through the cracks, echoes loud, no way back.